우리 온라인으로 예배드리는 분들과 함께 오늘은 요한복음 21장 17절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ขอ 하겠습니다. ให้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่21ข้อ17ด้วยกันนะครับ 베드로가 근심하여 이르되 주님 모든 것을 아시오매 내가 주님을 사랑한 줄을 주님께서 아시나이다. 예수께서 이르시되 내 양을 먹이라. 아멘. 우리 옆에 분을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 여기서 호칭이라 하면 상대편을 바라보면서 그분에 맞는 호칭을 하시면 돼요. เวลาเรียกนะครับก็ขอให้เรียกตรงกับคนที่นั่งข้างๆเรานะครับ 우리 옆에 분을 부르면서 축복해 주시기 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเรานะครับ 장로님은 하나님께 질문하는 축복을 받으셨습니다. 복을 ผู้ปกครอง 받으셨습니다. คือคนที่ได้รับพรในการ 그러니까 옆에 분한테 얘기하면 돼요. 장로님은 하나님께 질문할 수 있는 복을 ผู้ 받으셨습니다. ปกครองเป็นผู้ที่ได้รับพรในการตั้งคำถามแก่พระเจ้า 오늘 그 베드로의 고백은요. คำสารภาพของเปโตรในวันนี้นะครับ 예수님의 질문 속에서 나오는 고백의 답이에요. เป็นคำตอบในคำสารภาพคำตอบที่เป็นคำสารภาพที่อยู่ท่ามกลางคำถามของพระเยซูครับ 여러분들이 우리가 인생을 살면서 얻어야 되는 답은 어디서 나오는 거냐? ทุกท่านครับคำตอบที่เราต้องได้รับในการดำเนินชีวิตของเรานั้นต้องมาจากไหนรู้ไหมครับ 질문할 때 나옵니다. มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราตั้งคำถามครับ 질문을 하면은요 반드시 답이 나오게 돼 เพ 있어요. ราะเมื่อเราตั้งคำถามแล้วจะมีคำตอบเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 여러분들이요 특별히 우리 젊은 분들은 꼭 질문하셔야 돼요. เพราะฉะนั้นทุกท่านโดยเฉพาะคนที่ยังอายุน้อยนะครับขอให้เราตั้งคำถามจริง 첫 번째 여러분들의 부모님께 질문해 보기 ๆ อ 바랍니다. ย่างแรกลองไปถามพ่อแม่เราครับ 나에 대해서 이야기해 줄 수 있나요? ว่าแม่หรือพ่อนะครับสามารถเล่าเรื่องลูกให้ฟังได้ไหม 여러분들이 부모님한테 질문하면 돼요. ลองไปถามพ่อแม่ดูครับ 저는 어떻지요? ว่าผมเป็นแบบไหน 그랬을 때 여러분들의 부모님의 답이 있습니다. แล้วก็จะมีคำตอบของพ่อแม่เราครับ 얘기해도 돼? แล้วก็จะตอบกลับมาว่าพูดได้เหรอ 그러면 좀 불안한 거예요. ถ้าพ่อแม่เราตอบมาแบบนี้แสดงว่าชีวิตเราไม่ค่อยมั่นคงนะครับ 그래서 여러분들 질문해 보셔야 เพ 한다니까요. ราะฉะนั้นเราจึงต้องตั้งคำถาม 그리고 학생들은 여러분들 학교에 가가지고 여러분들의 교수님들, 선생님들한테 질문하면 แล้ว 돼요. นักเรียนครับลองไปที่โรงเรียนหรือมหาลัยนะครับแล้วถามครูหรืออาจารย์ตัวเองดู 교수님, 저는 지금 어떤가요? ว่าครูตอนนี้หนูเป็นยังไง 교수님, 저에 대해서 이야기해 주실 수 หรือ 있나요? อาจารย์พูดเรื่องผมให้ฟังหน่อย 그때 교수님이 그러게 แล้วถ้าตอนนั้นครูหรืออาจารย์บอกว่านั่นสิ 그런 문제 있는 거예요. ถ้าเป็นแบบนั้นเรามีปัญหาแล้วนะครับ 그분이 질문했을 때 스스럼 없이 답변을 해주셔야 여러분들이 지금 잘하고 있는 거예요. การที่เรากำลังทำได้ดีอยู่ก็ต่อเมื่อเขาตอบกลับมาโดยที่ไม่มีแล้วก็ตอบกลับมาทันที 그럼에도 불구하고 하나님이 우리에게 기회를 주신 게 뭐냐? แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ตามอะไรคือโอกาสที่พระเจ้ามอบให้แก่เราครับ 저와 여러분들이 하나님께 질문하는 거예요. คือการที่เราสามารถตั้งคำถามกับพระเจ้าได้ครับ 하나님 저에 대해서 말씀해 주실 수 พระเจ้า 있나요? บอกให้ฟังหน่อยว่าลูกเป็นยังไง 그때 하나님의 답이 여러분들이 지금 현 영적 상태입니다. แล้วคำตอบที่พระเจ้าให้นั่นคือสภาพฝ่ายวิญญาณของเราณปัจจุบันนี้ครับ 오늘 우리가 같이 읽은 말씀을 가지고요. วันนี้เราจะเอาพระวจนะที่เราอ่านด้วยกันไป 하나님의 복과 이삭의 축복이라는 말씀으로 말씀을 나누도록 แบ่งปัน 하겠습니다. โดยหัวข้อพรของพระเจ้าและพระพรของอิสอัคนะครับ 서론적으로 말씀을 드리면요. ในบทนำครับทุกท่าน 우리 이 세상은요. 결핍된 것들이 너무 많아요. โลกใบนี้นะครับเต็มไปด้วยสิ่งที่ขาดแคลนมากมายครับ 결핍이라는 단어가 뭐냐면 คำว่าขาดแคลนนะครับหมายความว่ายังไง 있어야 될 것이 없거나 아니면 모자른 걸 결핍이라 그래요. หมายความว่าสิ่งที่ต้องมีกับไม่มีหรือมีอยู่แล้วแต่ไม่พอ 우리 살다 보면 부족한 거 많지요. ในการดำเนินชีวิตของเรามีสิ่งที่ขาดสนมากมายถูกไหมครับ 그래서 그 부족한 걸 채우기 위해서 우리는 노력을 많이 แล้ว 합니다. เราก็พยายามที่จะเติมเต็มสิ่งที่เราขาดสนเนี่ยแหละครับ 그래서 부족하기 때문에 결핍한 거예요. และเพราะว่าขาดสนเราจึงรู้สึกขาดแคลน 근데 꼭 부족하기 때문에만 결핍하냐? 그것도 아니에요. แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าความขาดแคลนนี้จะเกิดขึ้นในตอนที่เราขาดสนเท่านั้น 내가 갖고 있는 것이 있는데 เรามีสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว 상대를 바라보니까 나보다 더 많은 걸 갖고 있거든요. แต่พอเราไปมองคนอื่นเขามีมากกว่าเรา 그게 상대적 결핍을 갖는 มัน 거죠. ก็เลยกลายเป็นความขาดแคลนเชิงเปรียบเทียบครับ
근데 더 중요한 것은 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้นคืออะไร 사실은 모든 것을 많은 것을 갖고 있어도 만족하지 못하는 เอา 결핍이에요. เข้าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะมีสิ่งต่างๆมากมายมีเพียงพอแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่พอนั่นแหละครับคือความขาดแคลน 그래서 사람들은 그 결핍을 찾아서요. เพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยตามหาครับ 사물을 사랑하는 거예요. ตามหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มความขาดแคลนนี้เขาจึงลักในทรัพย์สินครับ 그래서 그 물건을 사랑하고 그 물건을 사랑한다는 표현으로 그 물건을 사서 그 결핍을 채우려고 하는 거예요. เขารักในสิ่งที่เป็นสิ่งของและเพื่อให้เติมเต็มความขาดแคลนนี้เขาจึงเอาสิ่งของนี้มาเติมเต็มความขาดแคลนของตนเองครับ 여러분 그 결핍을 사물로 해서 찾으려고 하면요. 늘 끊임없이 그걸 채워야 되기 때문에 힘든 ทุก 거예요. ท่านครับถ้าเราจะเติมเต็มสิ่งที่ขาดแคลนด้วยสิ่งของนะครับมันจะต้องนำเอาสิ่งของเหล่านี้เข้ามาตลอดเวลามันจึงไม่มีวันพอครับ 그래서 어떤 경우는 사물을 찾는 것뿐만 아니라 사랑을 통해서 그 결핍을 채우려고 사람을 사랑하는 거죠. แล้วไม่ใช่เพียงแค่รักในสิ่งของเท่านั้น แต่เพื่อที่จะเติมเต็มความขาดแคลนนี้เขาก็เลยรักผู้คนครับ 그래서 우리가 사람을 사랑한다는 건 참 좋은 거지요. จริงๆการที่เรารักผู้คนมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ 근데 우리가 그 결핍을 채우기 위해서 사람을 사랑하다 보면요. 상처 또한 많이 받게 돼 แต่ 있어요. กลับกันเพื่อที่เราจะเติมเต็มความขาดแคลนของเราเราจึงรักในผู้คนเนี่ยผู้คนก็จะนำเอาบาดแผลมาให้เราด้วยเช่นกันครับ 그것은 오히려 가까울수록 상처를 더 받게 되죠. แล้วบาดแผลนี้จะได้รับก็ต่อเมื่อยิ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้เราครับ 그래서 우리는요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับ 결핍을 진짜 채울 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการที่จะเติมเต็มความขาดแคลนจริง ๆ คืออะไร 먼저 하나님을 사랑하는 คือ 거예요. การที่รักพระเจ้าก่อนครับ 근데 문제는 뭐냐? แต่ปัญหาคืออะไร 우리가 하나님을 사랑한다고 하는데 เรามักจะพูดครับว่าเรารักพระเจ้า 그 사랑이 올바라야 되는 แต่ 거예요. ความรักนั้นต้องถูกต้องครับ 그래서 이 사랑은요. 다른 말로 하면 เพราะฉะนั้นความรักนะครับถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่ง 우리가 하나님을 사랑한다. เราบอกว่าเรารักพระเจ้า 그게 다른 말로 하면 믿는 거예요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งนั่นคือการที่เราเชื่อในพระเจ้าครับ 여러분 우리가 사랑하니까 믿는 ทุก 거지요. ท่านครับเพราะเรารักเราจึงเชื่อ 사랑하는 만큼 믿는 และ 거지요. เราเชื่อเท่ากับที่เรารัก 믿으니까 사랑하게 되는 และเพราะ 거지요. เราเชื่อเราจึงรักได้ 그래서 사랑과 믿음은 별개가 아니라 사랑과 믿음은 같은 เพราะฉะนั้น 거예요. ความเชื่อกับความรักไม่ใช่สิ่งที่อยู่แยกกันนะครับแต่มันคือสิ่งเดียวกัน 그래서 여러분 사랑한다는 건 뭐지요? เพราะฉะนั้นทุกท่านครับคำว่ารักเนี่ยหมายความว่าอะไรครับ 여러분 사랑한다는 건 상대가 우선이 되는 ทุก 거예요. ท่านครับการที่เรารักเนี่ยหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามต้องมาก่อนครับ 사랑한다고 하고 ปากบอกว่ารัก 내가 우선이 되면 그건 사랑하는 게 แต่ว่า 아니지요. เราต้องมาก่อน อันนี้ไม่เรียกว่าความรักครับ 내가 누군가를 사랑할 때는 그 사람이 나보다 우선될 때 그게 그 증거가 사랑한다는 거예요. ในเวลาที่เรารักใครบางคนเขาต้องมาก่อนตัวเราครับ นั่นแหละคือเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่านี่คือความรัก 그 상대가 우선이라는 다른 표현은요. งั้นอีกความหมายหนึ่งที่บ่งบอกว่าฝั่งตรงข้ามต้องมาก่อน หมายความว่าอย่างไรครับ 상대가 기뻐하는 일을 하는 หมาย 거지요. ความว่าทำในสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเขายินดีครับ 상대가 기뻐하는 것을 좋아하는 และเรา 거지요. ก็มีความยินดีร่วมกับสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเขายินดี 그게 사랑인 นั่น 겁니다. แหละครับคือความรัก 그래서 우리가 하나님을 믿는다고 하면서요. เพราะฉะนั้นเราพูดว่าเรารักพระเจ้านะครับ 사랑하지 않으면 안 되는 거고 ไม่รักไม่ได้ 사랑한다고 하면서 믿지 않으면 안 되는 거예요. แต่เราบอกว่าเรารัก แต่จะไม่เชื่อก็ไม่ได้เหมือนกันครับ 그럼 그 사랑하는 증거는 งั้นหลักฐานที่บอกว่าเรารัก 하나님이 기뻐하시는 것이 뭔지를 아는 คือ 거예요. การที่รู้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงยินดีครับ 그 하나님이 기뻐하시는 일 속으로 들어가는 것이 우리가 하나님을 사랑하는 거예요. 믿는 และ 거예요. การที่เรารักพระเจ้าและการที่เราเชื่อพระเจ้านั้นคือการที่เราเข้าไปอยู่ในสิ่งที่พระเจ้าทรงยินดีครับ 이 세상은 모든 사람들이 지금 결핍을 느끼고 โล 있어요. กใบนี้มนุษย์ทุกคนรู้สึกถึงความขาดแคลนครับ 또 다른 말로 하면 외로워하고 있는 หรือ 거예요. ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งคือเขามนุษย์ทุกคนเหงาครับ 가지면 가질수록 행복한 줄 알았더니 그렇지도 않은 거예요. ยิ่งมีเยอะรู้สึกว่าจะตัวเองจะไม่โดดเดี่ยวไม่เหงา แต่ก็ไม่เป็นแบบนั้น 그래서 우리는 그 결핍, 그 외로움을 채울 수 있는 방법은 뭐냐? 하나님 사랑, 하나님 믿음이에요. เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเติมเต็มความขาดแคลนของเรานั้นคือการที่เรารักพระเจ้าและเราเชื่อในพระเจ้าครับ 여러분 하나님 사랑 그것이 되어야 사람 사랑이 되는 ทุก 거예요. ท่านครับเราต้องรักพระเจ้าให้ได้ก่อนเราถึงจะรักมนุษย์ด้วยกันได้ครับ 이 사랑은 하나님으로부터 온 사랑이 되어야 되는 เพราะ 거예요. ความรักต้องเป็นความรักที่มาจากพระเจ้าก่อนครับ 그야 사람 사랑이 된다는 건 뭐냐? และการที่เรารักมนุษย์ได้หมายความว่าอย่างไร 여러분 사람 사랑이라는 건 사이가 있어야 되는 ทุก 거예요. ท่านครับ
การที่รักมนุษย์เนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าระหว่างครับ 사람과 사람 사이에 사이가 있어야 돼요. มันต้องมีระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ครับ 그걸 다른 말로 하면 ถ้า 관계입니다. พูดเป็นอีกคำหนึ่งมันคือความสัมพันธ์ครับ 여러분 저와 여러분들이 하나님을 사랑한다? ทุกท่านครับเราบอกว่าเรารักพระเจ้า 올바른 사랑은 뭐냐? ความรักที่ถูกต้องคืออะไร 하나님을 하나님으로 사랑하는 คือ 거예요. การที่เรารักพระเจ้าเป็นพระเจ้าครับ 하나님을 사랑하는 건 좋은데 เรารักพระเจ้าใช่ครับดี 하나님을 친구처럼 사랑하면 แต่เรา 되겠습니까? รักพระเจ้าเหมือนที่เรารักเพื่อนได้ไหมครับ 우리 한국 속담이에요. ในคำสุภาษิตเกาหลีนะครับ 할아버지가 손자를 기워하면 손자가 그 할아버지의 수염을 자꾸 붙잡고 늘어진다 그랬어요. มีคำพูดแบบนี้ครับว่าถ้าคุณปู่รักหลานหลานจะเล่นเข่าปู่ 여러분 꼭 손자가 그렇게 할아버지의 수염을 잡아야 사랑입니까? ทุกท่านครับหลานต้องจับเขาดึงเข่าปู่ถึงจะบอกว่าเป็นความรักเหรอครับ 사랑의 방법일 수는 있지만요. 참 사랑은 할아버지로 인정하는 그게 사랑인 거예요. อาจจะบอกว่าเป็นหนึ่งในวิธีการแสดงออกก็จริงแต่ความรักจริงๆคือการที่รักปู่ให้เป็นดังปู่ครับ 여러분들이 하나님 앞에 예배에 나와서 진짜 하나님을 사랑하는 방법이 뭐냐? การที่เรามายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในเวลานมัสการนี้การที่เรารักพระเจ้าจริงๆคืออะไร 여러분들이 이 한 시간을 하나님한테 집중해서 하나님을 하나님으로 경배하는 คื 거예요. อการที่1 ชั่วโมงนี้ให้เราให้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าจริงๆและถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ 그때 하나님은요. ในเวลานั้นแหละครับที่พระเจ้าเนี่ย 하나님은 또 아버지로서 하나님으로서 여러분들을 자녀처럼 진짜 사랑하시는 거예요. จะทรงรักเราโดยที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและเห็นว่าเราเป็นลูกของพระองค์จริง 다시 말하면 우리가 서로 지킬 걸 지키는 가운데 사랑하고 믿어야 되지 그게 참 사랑이요 믿음인 ๆ 겁니다. ถ้าพูดใหม่ก็คือความเชื่อและความรักที่แท้จริงคือ การที่เรารักและเราเชื่อโดยที่เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราควรจะทำ 우리가 부부끼리도 แม้ 마찬가지죠. กระทั่งคู่สามีภรรยาก็เช่นเดียวกันครับ 서로 이 사랑과 믿음 ความรักและความเชื่อ 그 관계를 지키면서 우리가 믿고 사랑해야 되는 거예요. รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ และก็อยู่ในความรักและความเชื่อครับ 그게 안 되면 어느 날 남이 되는 ถ้า 거예요. ทำไม่ได้วันหนึ่งมันจะกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักกันครับ 실제적으로 같이 살아도 그 사랑과 믿음이 없다면 그건 남이지요. เอาเข้าจริงๆ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ไม่มีความรักและความเชื่อ ก็เรียกว่าคนแปลกหน้าครับ 여러분 부부가 남이 되면 부부가 남만 되는 걸로 끝납니까? ทุกท่านครับถ้าสามีกับภรรยากลายเป็นคนที่ไม่รู้จักกัน มันจะจบลงแค่เขาสองคนไหมครับ 자녀는 고아가 되는 거예요. ลูกหลานหรือลูกของเขาจะกลายเป็นเด็กกำพร้าทันที 하나님에 대한 사랑, 하나님에 대한 믿음을 우리가 올바르게 아는 건 모든 것을 아는 거예요. เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักถึงความรักและความเชื่อที่ถูกต้องที่มีต่อพระเจ้า นั่นคือการที่เรารู้จักทุกสิ่งทุกอย่างครับ 이 사실을 가지고 오늘 본문의 내용을 말씀드리도록 하겠습니다. เราจะถือครองความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ และเราจะมาดูในเนื้อหาในพระวจนะในวันนี้ร่วมกัน 첫째 하나님의 ใน 복이에요. ข้อที่หนึ่งครับพรของพระเจ้า 여러분 우리가 아브라함을 통해서 하나님이 아브라함에게 주신 그 복을 알고 있으시죠? ทุกท่านครับโดยผ่านเรื่องราวของอับราฮัมเนี่ยเรารู้ถึงพรที่อับราฮัมได้รับถูกไหมครับ 아브라함이 받은 복은 어떤 복이냐? พรที่อับราฮัมได้รับนั้นเป็นพรแบบไหน 믿음의 조상이라는 복을 얻었어요. เป็นพรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อครับ 그건 하나님이 주신 거고 นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ 하나님이 주시니까 아브라함이 받은 และ 거예요. พอพระเจ้ามอบให้อับราฮัมจึงรับไว้ได้ครับ 그게 하나님이 주신 복이에요. นี่แหละครับคือพรที่พระเจ้ามอบให้ 그리고 그 아브라함은 이삭을 축복한 겁니다. และอับราฮัมจึงอวยพรอิสอัคครับ 그리고 우리가 지금 이삭에 대해서 말씀을 나누고 แล้ว 있는데요. วันนี้เรามาดูในเรื่องราวของอิสอัคด้วยกันอยู่ถูกไหมครับ 이삭이 받은 복은 뭐냐? และพรที่อิสอัคได้รับคืออะไร 하나님이 아브라함을 통해서 복을 주신 거예요. คือพรที่พระเจ้าประทานโดยผ่านอับราฮัมครับ 그 복이 곧 약속의 자녀의 복이요 독자의 복이에요. นั่นคือพรที่เป็นลูกแห่งพันธสัญญาเป็นพรที่เป็นบุตรคนเดียวครับ 많은 아들들이 있는데 그 중에 약속의 자녀로 독자의 복을 받은 거예요. มีลูกตั้งมากมายแต่ท่ามกลางลูกเหล่านั้นเขากลายเป็นลูกแห่งพันธสัญญาและเป็นบุตรเพียงคนเดียว 그런 이삭이 오늘 야곱을 또 축복하는 และ 겁니다. อิสอัคที่เป็นแบบนั้นเขาได้ทำการอวยพรยาโคบครับ 여기서 여러분들이 이해하셔야 되는 게 ใน 뭐냐면 เรื่องนี้นะครับสิ่งที่ทุกท่านจำเป็นที่จะต้องเข้าใจคืออะไร 복과 축복은 다른 พ 거예요. รกับพระพรคนละเรื่องกันนะครับ 복은요 하나님이 주시는 거예요. พรคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ 하나님은 어떤 분이냐? 복 주시는 พ 분이에요. ระเจ้าเป็นผู้ที่ให้อะไร พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้พรครับ 하나님이 주시는 복이 완전하고 올바르고 정확한 และพร 복이에요. ที่พระเจ้ามอบให้คือพรที่สมบูรณ์แบบและถูกต้องและชัดเจนที่สุด 우리 사람은요 복을 줄 수가 없어요. มนุษย์ไม่ใช่ตัวตนที่ให้พรคนอื่นได้ครับ 여러분이 누군가한테
누군가 힘들었을 때 그걸 베풀어서 줬다? สมมติว่ามีคนบางคนที่ยากลำบากเราเลยช่วยเหลือเขา 근데 그게 그 받은 사람은 당장은 복이 되겠죠. คนที่รับมาเขาก็จะรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันคือพร 그러나 때로는 그것 때문에 잘못되는 경우도 แต่กลับ 있어요. กันมันจะมีโอกาสที่เขาผิดพลาดหรือชีวิตเขาผิดเพี้ยนไป เพราะสิ่งที่เขาได้รับมา 우리 경록이가 그럴 일은 없겠지만 만약에 힘들어서 지금 어렵다. แน่นอนว่าล็อกกี้อาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นนะครับแต่ถ้าตอนนี้ลำบากชีวิตลำบากมาก 그럼 제가 1,000만 원을 도와줘요. แล้วอาจารย์ก็ช่วยสนับสนุนให้ล้านหนึ่ง 그 당장은 경록이 입장에서는 1,000만 원을 받으니까 좋다라고 복 받았다라고 하겠죠. ในมุมของผมอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันเป็นพรผมได้พรมา 근데요, แต่ว่านะครับ 실제 하나님의 계획은 แต่แผนการจริง ๆของพระเจ้า 지금 경록이가 어려움을 허락하신 건데 พระเจ้าอนุญาตให้ตอนเนี้ยชีวิตลำบาก 그래서 그 어려움을 통과시키려고 하는 게 하나님의 และ 계획인데 แผนการของพระเจ้าคือให้ฝ่าฟันความยากลำบากนี้ไปเพื่อเติบโต 거기에 제가 개입해가지고 1,000만 원을 줬으면 แต่อาจารย์เข้าแทรกแซงและให้ล้านหนึ่ง 그거는 복이 안 될 수도 있는 มัน 거예요. อาจจะไม่เรียกว่าพรครับ 그래서 우리는 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 복을 받을 수는 있지만 복을 줄 수 있는 능력은 안 되는 เรา 거예요. สามารถรับพรได้ แต่เราไม่มีอำนาจที่จะให้พรแก่คนอื่นครับ 그래서 복은 하나님으로부터 오는 게 복이고 เพราะฉะนั้นพรคือสิ่งที่เราได้รับมาจากพระเจ้า 우리가 할 수 있는 건 뭐냐면 우리는 축복해 주는 거예요. และสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับคือการที่เราอวยพรคนอื่นครับ 축복은 뭐냐? อวยพรเนี่ยหมายความว่ายังไง 하나님께 나와 관계되는 사람, 내가 알고 있는 사람을 복 달라고 기도하고 부탁하는 게 축복인 거예요. คือการวิงวอนและอธิษฐานต่อพระเจ้าให้พระเจ้าทรงมอบพรของพระเจ้าให้แก่พวกเขา 그래서 우리가 하나님한테 복을 달라 그럴 때요. เพราะฉะนั้นในตอนที่เราขอพรกับพระเจ้านะครับ 하나님 우리가 하는 일에 하나님 예비하신 복을 허락하여 주옵소서라고 복이어야 되지 축복이면 틀린 거예요. เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราอธิษฐานเราบอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทรงมอบพรแก่เราอันเนี้ยถูกแต่ถ้าเราบอกว่าขอพระเจ้าทรงอวยพรเราอันนี้ไม่ถูกนะครับ 하나님 우리를 축복하여 주옵소서. ขอพระเจ้าทรงอวยพรเรา 그럼 하나님이 누군가한테 그 복을 빌어서 우리에게 줘야 되는 นั่นหมาย 거거든요. ความว่าพระเจ้าต้องไปขอพรจากที่อื่นครับแล้วเอามาให้เรา 근데 하나님이 누군가에게 복을 부탁할 사람이 누가 แล้ว 있습니까 พระ 일단. เจ้าจะไปขอพรจากใครครับ 그래서 여러분들이 이걸 자세히 알고 이해하신다면요. เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เรื่องนี้และเข้าใจชัดเจนนะครับ 우리는 이 땅에서 얘기하는 복이 아닌 진짜 하나님으로부터 받는 복은 완전하고 영원한 거예요. เราจะได้รู้อย่างชัดเจนครับว่าพรที่พระเจ้าทรงมอบให้ นั้นแตกต่างจากพรในโลก และพรที่พระเจ้ามอบให้นั้นสมบูรณ์และเป็นนิรันดร์ 이 가운데 오늘 이삭이 자녀에게 축복을 한 겁니다. แล้วทำกลางสิ่งนี้ครับอิสอัคได้ทำการอวยพรลูกของเขา 원래 하나님은 야곱에게 복을 주시기로 계획하셨어요. พระเจ้าทรงวางแผนและตั้งใจที่จะมอบพรของพระเจ้าให้แก่ยาโคบครับ 육신의 질서는 แน่นอนคำว่ากฎระเบียบของเนื้อหนัง 에서가 형이고 야곱이 เอ 동생이지만 ซาวเป็นพี่และยาโคบเป็นน้อง 하나님은 그 육신의 질서를 무시하고 하나님이 복을 주신 게 아니에요. แต่พระเจ้าไม่ได้มอบพรของพระเจ้าโดยที่ดูถูกกฎเกณฑ์ของเนื้อหนังนะครับไม่ใช่ 그 육신적인 질서는 유지하고 พระเจ้าทรงรักษากฎระเบียบของเนื้อหนังไว้คงเดิม 그걸 뛰어넘는 영적 질서를 만들기 위해서 하나님은 야곱을 선택하신 แต่ 거예요. เพื่อพระเจ้าจะทรงตั้งกฎเกณฑ์ฝ่ายวิญญาณใหม่ พระเจ้าจึงตั้งยาโคบขึ้นเท่านั้นเอง 하나님은 질서를 지키시는 분이에요. พระเจ้าเป็นผู้ที่รักษากฎระเบียบครับ 여러분 모세를 아시고 아론을 ทุก 아시잖아요. ท่านรู้จักโมเสสและอาโรนถูกไหมครับ 육신적인 질서는 아론이 형이에요. กฎเกณฑ์เนื้อหนังคืออาโรนเป็นพี่ครับ 모세가 동생이에요. และโมเสสเป็นน้อง 그것은 이 땅 사는 동안 변함이 없는 거예요. สิ่งนี้คือสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงในเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ 단 하나님의 계획은 แต่แผนการของพระเจ้า 그 형인 아론이 동생 모세를 섬김으로 하나님의 일을 이루시겠다는 거예요. คือพระเจ้าจะทรงทำการงานของพระเจ้าโดยที่ให้อาโรนรับใช้น้องของเขาที่เป็นโมเสสและพระเจ้าจะทรงทำการงานของพระองค์โดยผ่านสิ่งนี้ 마찬가지로 여러분들이 알고 있는 다윗 เช่นเดียวกันครับดาวิดที่เรารู้จัก 형제 다윗까지 포함해서 8형제입니다. โดยรวมดาวิดด้วยมีพี่น้อง8คนนะครับ 다윗이 막내예요. ดาวิดเป็นคนเล็กสุด 그 질서를 하나님은 어긴 것이 และ 아니에요. พระเจ้าไม่ได้ทำลายกฎเกณฑ์เนื้อหนังนี้ครับ 장자 엘리압은 장자예요. คนที่เป็นบุตรหัวปีก็ยังคงเป็นบุตรหัวปีอยู่ 그러나 하나님이 막내 아들 다윗을 사용하신 แต่ 거예요. พระเจ้าทรงใช้คนเล็กสุดอย่างดาวิด 그것이 하나님의 무슨
문제가 있습니까? แล้วมันมีปัญหาอะไรล่ะครับ 주인된 하나님의 권리, 주권이지요. เป็นสิทธิอำนาจของผู้ที่เป็นนายอย่างพระเจ้า 그래서 여러분 하나님의 일은 하나님이 이루시는 거고 하나님의 말씀은 성취되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นงานของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จ และพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้าก็จะเป็นผู้ทำให้สำเร็จเช่นกันครับ 물론 다윗은요. แน่นอนคำว่าดาวิด 일부 학자들에 의해서 지금 그 다윗이 그 일곱 형제와는 배가 다른 그 다른 첩의 아들로 이렇게 나누는 경우도 많이 있습니다. โดยผ่านนักวิชาการบางท่านนะครับดาวิดถูกบันทึกไว้ว่าเป็นลูกคนละแม่ก็มีนะครับ 그러나 하나님은 그 여덟 형제를 육적으로는 질서를 유지시켜 주실 때 영적으로 하나님은 새로운 질서를 만들어서 그 다윗을 사용하신 거예요. นั่นหมายความว่ากฎเกณฑ์ทางเนื้อหนังพระเจ้ายังคงไว้ และพระเจ้าก็สร้างกฎเกณฑ์ฝ่ายวิญญาณขึ้นมาใหม่ และทำให้สองสิ่งนี้รวมกันก่อเป็นการงานของพระเจ้าครับ 그래서 하나님이 절대 주권을 가지시고 야곱을 사용하신 거는 문제가 없는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงใช้สิทธิอำนาจโดยเด็ดขาดของพระองค์ในการใช้ยาโคบจึงไม่มีอะไรผิดครับ 근데 이삭은 반대로 에서를 축복하기를 원한 แต่ 겁니다. กลับกันครับอิสอัคต้องการที่จะอวยพรแก่เอสาวครับ 그 본문의 내용이 그 상황이에요. แล้วเนื้อหาในวันนี้คือสภาพการแบบนี้แหละครับ 이삭이 나이가 많아가지고 육신적인 눈이 어두워져서 ว่าอายุของอิสอัคนั้นเยอะขึ้นแล้วตาของเขาก็มัว 이제 죽을 때가 가까이 왔다라는 걸 느꼈기 때문에 แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองใกล้จะตาย 장자인 에서를 축복하려고 한 เขา 거예요. ก็เลยอยากจะอวยพรแก่เอสาว 그때 나이가 이삭이 137세인데요. อายุณตอนนี้นะครับคือ137 ปี 그때 여러분들이 알고 있는 그 이삭의 또 다른 배다른 형 그 이스마엘의 나이가 137세. 그 나이에 그러니까 이삭이 137세에 이스마엘은 그때 죽었어요. และในปีที่อิสอัคอายุ137 ปีนะครับพี่ของเขาอย่างอิชมาเอลได้เสียชีวิต 그러니까 137세라고 나이를 밝힌 그 이삭의 때에 바로 동시에 이스마엘이 그 나이에 이삭의 그때에 이스마엘이 죽은 거죠. หมายความว่าในช่วงวัยนั้นของอิสอัคนะครับอิชมาเอลได้เสียชีวิต 다시 말하면 형의 죽음을 보고 이제 빨리 자기도 죽을 수도 있으니까 빨리 장자를 갖다가 축복을 하려고 한 겁니다. หรือถ้าพูดใหม่ก็คือเขาเห็นว่าพี่ตัวเองตายครับเขาก็เลยมองเห็นว่าเขาก็อาจจะมีชีวิตอีกได้ไม่นานเขาก็เลยอยากจะอวยพรลูกคนโตของเขา 이제 그 이삭이 믿음이 점점 떨어진 거죠. ความเชื่อของอิสอัคเริ่มถดถอยลงนะครับ 여러분 죽음은 맡기는 ทุก 거예요. ท่านครับความตายคือสิ่งที่ต้องมอบฝากครับ 그래서 우리의 믿음이 어디까지 가야 되냐? 죽음을 맡길 수 있는 믿음까지 가야 돼요. เพราะฉะนั้นความเชื่อของเราต้องไปถึงขนาดไหนขนาดที่สามารถมอบฝากความตายไว้ได้ครับ 그 에스더 4장 16절에 그 말씀이 나오죠. ในเอสเธอร์บทที่4ข้อ16นะครับกล่าวไว้แบบนี้ 에스더가 왕으로서 왕 앞에 나가면 허락 없이 왕 앞에 나가면 무조건 죽는데 그럼에도 불구하고 왕 앞에 나가면서 한 말이잖아요. เอสเธอร์เป็นราชินีถูกไหมครับที่จะต้องไปอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ แล้วถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าถ้าเขาไปโดยที่ไม่มีหมายเรียกเขาก็ต้องตาย 죽으면 죽으리이다. แต่เขาก็บอกว่าถ้าฉันจะตายฉันก็จะตาย 여러분 그래서 에스더에서요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ในพระธรรมเอสเธอร์ครับ 이 하나님의 말씀도 하나님이라는 단어도 안 나오고 ไม่มีแม้กระทั่งคำว่าพระเจ้า 복음에 관계되는 단어도 안 나오는데도 불구하고 그 에스더가 성경에 오른 이유 중에 하나가 이겁니다. ไม่มีคำว่าข่าวประเสริฐแต่หนึ่งในเหตุผลที่พระธรรมเอสเธอร์อยู่ในพระคัมภีร์ก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ 죽을 줄 알면서 죽음의 자리로 나간 거예요. รู้ครับว่าถ้าไปตายแน่นอนแต่เขาก็ยังจะไป 그것은 마치 예수님께서 이 땅에 십자가에서 죽으시고 알고 죽으시려고 이 땅에 오신 거와 같은 겁니다. มันคล้ายกับที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาบนโลกใบนี้ทั้งที่พระองค์รู้ว่าถ้าเสด็จมาพระองค์ต้องสิ้นพระชน 그러면서 여기서 우리가 좀 깨달아야 될 게 แล้ว 뭐냐면요. สิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องตระหนักในเรื่องนี้คืออะไรครับ 이 이삭이 나이가 들면서 달라진 게 뭐냐? สิ่งที่อิสอัคเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาอายุเยอะขึ้นคืออะไร 식탐이 생긴 거예요. เขาเริ่มมีความตะกะครับ 이제 죽을 것 같으니까 죽기 전에 많은 거 맛있는 걸 많이 먹고 싶은 거예요. พอจะตายแล้วรู้สึกว่าตัวเองจะตายก็อยากจะกินอาหารอร่อยเยอะ 여러분 우리한테 식욕이라는 게 있어요. 이 음식에 대한 욕구가 있어요. ๆทุกท่านครับมนุษย์เราเนี่ยจะมีความอยากอาหาร 욕구는 좋은 겁니다. 하나님이 주신 มันเป็นสิ่ง 거예요. ที่ดีนะครับเพราะพระเจ้ามอบให้ 인간은 당연히 먹어야 사는 거죠. มนุษย์เป็นตัวตนที่ต้องกินถึงจะอยู่ได้ 그래서 우리가 식도락 이 먹는 걸 즐기는 건 너무 좋은 เพ 거예요. ราะฉะนั้นการที่เรามีความยินดีกับการกินอาหารเนี่ยมันคือสิ่งที่ดี 그
그러나 그게 락 즐김에서 그게 탐함으로 바뀌면 그때서부터 모든 것 문제의 시작이 되는 แต่ 거예요. ถ้าสิ่งที่เป็นความยินดีเริ่มเปลี่ยนไปเป็นความโลภมันจะกลายเป็นบ่อเกิดของปัญหาทุกสิ่งครับ 그러니까 최소한의 기준이 뭐냐? เพราะฉะนั้นมาตรฐานพื้นฐานคืออะไร 여러분들이 뷔페에 가가지고 절제할 수 있을 정도면 즐기는 거예요. ถ้าเราไปบุฟเฟ่ต์และสามารถบังคับตัวเองได้ แสดงว่าเรากำลังยินดีกับการกินอาหารอยู่ครับ 뷔페에 가가지고 도저히 절제가 안 된다. แต่ว่าไปบุฟเฟ่ต์แล้วคุมตัวเองไม่อยู่ 여러분 훈련 받으시고 그 다음에 뷔페 가시기 งั้น 바랍니다. ขอให้รับการฝึกฝนก่อนครับแล้วค่อยไปกินบุฟเฟ่ต์ 이게 식탐이 굉장히 무서운 จริงๆ ความ 거예요. ตะกละเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ 모든 죄의 시작이라고 볼 수 เรา 있어요. สามารถมองแบบนี้ได้ด้วยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของบาปทุกสิ่ง 예, 이삭이 자녀에 대한 축복을 통해서 우리가 봐야 될 것은 뭐냐면 하나님은 하나님의 일을 사람을 통해서 사건을 통해서 이루어 가신다는 거예요. เพราะฉะนั้นโดยผ่านการงานการอวยพรของอิสากนะครับเราสามารถที่จะมองเห็นอะไร มองเห็นได้ว่าแผนการของพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จครับ 거기서 빼놓지 말아야 될 것이 뭐냐면 하나님의 수준으로 이루어 가시는 거예요. แล้วสิ่งที่เราต้องห้ามลืมในเรื่องนี้ที่ต้องเป็นวงเล็บตัวใหญ่ๆเลยคือ พระเจ้าจะทรงทำให้สำเร็จโดยระดับของพระเจ้า 그러니까 우리가 하나님의 일을 우리의 수준으로 이해하려고 그러면 안 되는 거죠. นั่นหมายความว่าการงานของพระเจ้าอย่าพยายามทำความเข้าใจด้วยระดับของตัวเองครับ 그래서 우리가 하나님의 말씀, 하나님의 이 관계된 이 이야기들을 들으면서 우리가 이해하려고 하는 것이 아니라 우리는 믿는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเวลาเราฟังเรื่องราวที่เป็นพระคัมภีร์หรือพระวจนะคำของพระเจ้า อย่าพยายามทำความเข้าใจครับ แต่ขอให้เราเชื่อ 그러니까 오늘 이삭이 야곱을 축복하는 그 가정 속에서 이삭의 가정에 위기가 온 겁니다. แล้วในท่ามกลางเหตุการณ์นี้ครับที่อิสอัคกำลังจะอวยพรยาโคบเนี่ยเกิดวิกฤตของครอบครัวอิสอัคเกิดขึ้นครับ 여러분 가정이나 교회나요? ทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรหรือครอบครัวนะครับ 그 문제의 시작은 늘 한 사람으로부터 จุด 시작이에요. เริ่มต้นของปัญหานั้นเริ่มต้นจากคนหนึ่งคนเสมอ 오늘 어떻게 이삭의 가정에 위기가 왔느냐? วันนี้ครอบครัวของอิสอัคนั้นได้เผชิญกับวิกฤตเพราะอะไรครับ 그 이삭으로부터 시작된 거예요. เริ่มต้นจากอิสอัคหนึ่งคนครับ 이삭이 하나님의 뜻에 따르지 않고 พออิสอัคไม่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 자기의 생각, 자기의 주장대로 하려고 했던 거지요. แล้วพยายามที่จะทำตามความต้องการและความคิดเห็นของตนเอง 하나님의 뜻이 아닌 육신의 뜻을 따르는 그것이 문제의 시작이었던 거예요. ปัญหามันเริ่มต้นตั้งแต่เขาไม่ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ตามความต้องการของโลก 그 아브라함 이삭이 하고자 하는 일이 문제가 되니까 그 안에 리브가도 영향을 받은 거예요. แล้วพออิสอัคพยายามที่จะทำตามความต้องใจของตัวเองนะครับปัญหาก็เชื่อมโยงไปสู่เลเบคาที่เป็นภรรยาของเขาครับ 그 이삭이 야곱을 축복하려고 할 때 แล้วในตอนที่อิสอัคทำการอวยพรเอสาว 리브가는 알았잖아요. เลเบคาได้รู้ถูกไหมครับ 하나님의 선택은 야곱에게 있음을. ว่าการเลือกของพระเจ้าอยู่ที่ยาโคบ 그 리브가는 하나님의 목적을 이루기 위해서 แล้วเลเบคาก็พยายามที่จะให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ 그 남편을 속이고 เขาเลยหลอกสามีตัวเอง 아들 야곱과 합친 거지요. แล้วก็จับมือกับลูกชายของเขาที่ชื่อว่ายาโคบ 그 목적을 위해서 เพราะฉะนั้นเพื่อเป้าหมาย 방법이 너무 틀리고 나쁜 거예요. เขาใช้วิธีการที่ผิดและไม่ถูกต้องครับ 목적은 좋지만 คือเป้าหมายถูกครับ 그 목적을 이루기 위해서 거짓말한 것은 잘못된 거죠. แต่เพื่อที่จะให้เป้าหมายสำเร็จเขากลับใช้คำโกหก อันนี้ไม่ถูกต้องครับ 당당하게 이삭 앞에 나가서 จริงๆต้องไปยืนต่อหน้าอิสอัคแบบกล้าหาญมาก 그때는 부부 싸움을 절대적으로 해야 되는 거죠. จริงๆตอนนั้นต้องทะเลาะกับสามีด้วยซ้ำครับ 근데 잘못된 지혜를 잘못 사용한 ก็ 거예요. คือใช้สติปัญญาในทางที่ผิดนะครับ 그러다 보니까 그 리브가의 문제가 또 에서의 문제가 된 แล้ 겁니다. วมันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาของเลเบคา มันกลายเป็นปัญหาของเอซาวด้วยครับ 에서는요. เอซาวนะครับ 에서의 문제 뭐냐? 장자의 명분을 너무 소홀히 여긴 ปัญหา 거예요. ของเอซาวคือการที่เขาดูหมิ่นสิทธิ์หัวปีครับ 그 장자의 명분을 잃어버리니까 부모의 축복이라도 받으려고 애쓴 거예요. และเพราะเขาดูหมิ่นสิทธิ์หัวปีและสูญเสียสิทธิ์ของการเป็นบุตรหัวปีไปแล้ว เขาเลยพยายามที่จะได้รับการอวยพรจากพ่อแม่เขาครับ 그리고 이 에서의 또 하나의 문제는 뭐냐면 하나님과 부모님이 원하시는 결혼이 아닌 자기가 원하는 결혼을 한 거예요. แล้วอีกปัญหาหนึ่งของเอซาวคือเขาไม่ได้แต่งงานด้วยการแต่งงานที่พระเจ้าและพ่อแม่เขาต้องการ แต่เขาแต่งงานในสิ่งที่ตัวเองต้องการครับ 자기가 원하는 결혼을 해야 되는 건 맞는 거지요. แน่นอนครับว่าเราต้องแต่งงานตามที่เราต้องการครับ 그러나 하나님과 부모님의 원하심은 그 에서를 위한 거거든요. แต่ว่าความต้องการของพระเจ้าและพ่อแม่เนี่ยก็จริงๆแล้วก็เพื่อเอซาว 해족속이랑 결혼한 것이 에서는 잘못된 거죠. การที่เอซาวแต่งงานกับหญิงชาวฮิตไทครับนั่นแหละคือความผิดของเขา 그게 또 야곱의 문제로 이어지는 거예요. แล้วมันก็เชื่อมไปสู่ปัญหาของยาโคบครับ
야곱은 계속해서 거짓말을 했어요. ยาโคบโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ 여러분 한 번 거짓말은 계속해서 거짓말을 낳고 거짓말을 낳는 ทุก 겁니다. ท่านครับการโกหกนั้นจะก่อเกิดให้เป็นอีกคำโกหกหนึ่งและอีกคำโกหกหนึ่งนั้นจะก่อให้เกิดเป็นอีกคำโกหก 그 마지막 거짓말의 끝이 뭐냐? และจุดจบของคำโกหกคืออะไรรู้ไหมครับ 이제 하나님을 도구 삼고 핑계 삼는 거예요. คืออ้างพระเจ้าและใช้พระเจ้าเป็นเครื่องมือครับ 그 에서한테 사냥을 갖고 오라고 이삭이 말을 했거든요. เพราะว่าอิสากบอกชัดเจนกับเอสาวครับว่าให้ไปล่าสัตว์มา 그 사이에 리브가와 야곱이 음식을 준비해가지고 이삭한테 갖고 온 거예요. และระหว่างนั้นเลเบคากับยาโคบก็ทำอาหารแล้วก็เอามาให้กับอิสากครับ 근데 이삭이 생각하기에 시력은 좀 떨어졌지만 아직까지 생각은 있기 때문에 너무 사냥 갔다 온 시간이 너무 빠른 거예요. เพราะฉะนั้นอิสากตามัวก็จริงครับแต่ความคิดของเขายังปกติอยู่เขาก็เลยคิดกันว่ามันเร็วเกินไป 그래서 여러 가지를 얘기하는 가운데 마지막에 어떻게 이렇게 네가 사냥을 빨리 해갖고 와가지고 이렇게 음식 갖고 올 수 있냐 하니까 ก็เลยพูดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับและอย่างสุดท้ายก็ถามว่าทำไมถึงได้เอาอาหารมาเสิร์ฟไวแบบนี้ 야곱이 하나님께서 우리에게 좋은 일을 해주셔서 빨리 잡을 수 있게 됐다는 거죠. แล้วยาโคบก็ตอบกลับไปครับว่าเพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่เรา 분명히 집에서 잡은 염소인데 ทั้งที่มันคือแพะที่อยู่ในบ้านครับ 사냥을 가서 잡아온 것처럼 แต่ทำเหมือนกับว่าไปล่ามา 그것도 하나님이 준비해서 갖고 온 것처럼 แล้วก็ทำเหมือนกับว่าพระเจ้าเตรียมไว้ทุกอย่างและเอามา 마지막까지 하나님을 โกหกจนถึงกระทั่งที่ว่า 그 자기를 위해서 팔아먹는 그러한 죄를 진 거예요. เอาพระเจ้าไปขายเพื่อตัวเองครับ 그래서 온 가족이 แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งครอบครัวนั้นครับ 실수와 죄를 짓게 된 거죠. อยู่ท่ามกลางความผิดพลาดและความบาปครับ 근데 여기서 더 중요한 것은 뭐냐면 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 온 가족이 실수하고 죄를 지었을 때 ในตอนที่ทั้งครอบครัวอยู่ท่ามกลางความผิดพลาดและบาป 그 실수와 죄의 자리에서 ในที่ที่เป็นบาปและความผิดพลาดนี้ 돌아왔느냐 계속 그 죄 속으로 들어가느냐가 문제인 거예요. หันกลับมาออกมาจากบาปหรือมุ่งตรงไปสู่บาปต่อไป 우리는 살다 보면 죄를 질 수도 있고 실수할 수도 있어요. ทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตของเราอาจจะผิดพลาดได้และทำบาปได้ครับ 우린 그때마다 แต่ในทุกครั้งที่เป็นแบบนั้น 빨리 그리스도께로 돌아와야 되는 เราต้องรี 거죠. บหันกลับมาหาพระคริสต์ครับ 그래서 우리의 기준이 분명해야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นมาตรฐานของเราจึงต้องชัดเจนครับ 근데 결과적으로 이삭으로부터 축복을 받은 야곱의 삶은 어땠느냐? แล้วผลสรุปของชีวิตยาโคบที่ได้รับการอวยพรจากอิสากเป็นยังไงครับ 야곱으로부터 받은 축복이기 때문에 잘못된 실수된 축복이기 때문에 야곱의 삶은 의외로 험난했어요. เพราะว่ามันเป็นการอวยพรที่ไม่ถูกต้องนะครับชีวิตของยาโคบลำบากมากครับ 그래서 그 야곱이 나중에 나올 얘기지만 바로왕 앞에 섰을 때 바로왕이 네가 누구냐라고 얘기했을 때 야곱이 그렇게 대답을 한 겁니다. แน่นอนครับว่าเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่จะพูดภายหลังนะครับแต่ว่าในตอนที่ฟาโรห์ถามกับยาโคบว่าท่านมาจากไหนยาโคบตอบกลับไปแบบนี้ครับ 자기 신분에 앞서 자기를 뭐라고 표현했냐? 험난한 세월을 살아왔던 사람이라고 표현을 하는 거예요. ก่อนที่เขาจะพูดถึงตัวตนของเขานะครับเขาพูดว่าชีวิตของเขาผ่านความทุกข์ยากลำบากมา 험난하지 않을 수도 있었던 인생이 험난하게 살았던 겁니다. หมายความว่าชีวิตที่ต้องอาจจะไม่ต้องลำบากก็ได้ แต่กลับกลายเป็นชีวิตที่ต้องลำบากครับ 그래서 겉으로 보기에는 งั้นถ้าเราดูภายนอกนะครับ 정말 어떻게 보면 복이 아닌 저주가 될 수 있을 만큼 힘든 삶을 살았던 거예요. จริงๆดูมุมหนึ่งมันเรียกว่าพรไม่ได้เรียกว่าคำสาปแช่งยังได้เลยครับที่ลำบากขนาดนั้น 근데 어쨌든 최종적인 복은 하나님이 결정하시는 거예요. แต่ว่าท้ายที่สุดสิ่งเหล่านี้เป็นพรหรือไม่พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินครับ 분명한 사실은 야곱이 복을 받은 건 사실이에요. ความจริงที่แน่นอนคือยาโคบเป็นผู้ที่ได้รับพรครับ 근데 어떤 복이냐? แต่เป็นพรแบบไหน 그 험난한 삶을 통해서 โดยผ่านชีวิตที่ยากลำบากเหล่านี้ 그 누구보다도 하나님을 가장 잘 아는 복을 받은 거예요. เขาได้รับพรที่รู้จักพระเจ้าดียิ่งกว่าใครครับ 여러분 부모 앞에서 속을 안 새긴 자식은요 부모가 잘 몰라요. ทุกท่านครับลูกที่ไม่ได้ทำให้จิตใจพ่อแม่เจ็บปวดนะครับจะไม่ค่อยรู้จักพ่อแม่ครับ 네, 부모 입장에서는 속을 가장 많이 새긴 자식을 너무 잘 알아요. แต่ว่ากลับกันพ่อแม่เนี่ยจะรู้จักลูกที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเจ็บปวดมากครับ 그것 때문에 하나님을 잘 알게 하기 위해서 우리가 속을 새기면 안 되겠지요. แน่นอนครับว่าอย่าทำตัวดื้อเพื่อที่จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับไม่ได้หมายความแบบนั้น 그 하나님이 그렇게 합력해서 선을 이루신 거예요. แต่กำลังจะบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าทรงนำให้ก่อผลดีครับ
그래서 여러분 창세기는요 เพราะฉะนั้นปฐมกาลนะครับ 이 가정 이야기예요. เป็นเรื่องราวของครอบครัวครับ 그래서 우리가 올바른 가정을 세우려고 하면 우리가 창세기를 많이 이해해야 돼요. เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมีครอบครัวที่ถูกต้องเราต้องเข้าใจปฐมกาลมากๆครับ 창세기는 부부 얘기고 형제 เพราะ 이야기라니까요. ว่าปฐมกาลเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาเป็นเรื่องราวของพี่น้อง 부부가 서로 사랑했을 때 ในตอนที่สามีภรรยารักกัน 그게 하나님과 함께 있을 때고 และนั่นแหละคือเวลาที่อยู่ร่วมกับพระเจ้า 그 부부가 서로 힘들고 미워할 때 ในตอนที่สามีภรรยาเกลียดกันทะเลาะกัน 그때는 하나님을 좀 믿음이 떨어진 상태예요. คือสภาพที่ความเชื่อลดลง 그렇게 부부 이야기가 전개되는 เพ 거고요. ราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของสามีภรรยาครับ 또 다른 거는 형제들 และอีก 이야기예요. อย่างหนึงคือเรื่องราวของพี่น้องครับ 아벨과 가인 형제의 이야기, เรื่องราวของอาเบลและคาอิน 야곱과 이스마엘, 야곱과 에서의 이야기, 이삭과 이스마엘, 야곱과 에서의 이야기. เป็นเรื่องราวของเอสักและอิชมาเอลเป็นเรื่องราวของเอซาวและยาโคบ 결국은 요셉과 요셉 형들 이야기. และท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นเรื่องราวของโยเซฟและพี่น้องของเขา 그래서 여러분 가정 얘기예요. เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของครอบครัวครับ 이 가정으로부터 먼저 시작이 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วยครอบครัวครับทุกท่าน 그래서 이 가정은 곧 다시 말하면 교회가 돼야 돼요. เพราะฉะนั้นครอบครัวถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือครอบครัวต้องเป็นคริสตจักรครับ 그래서 결론적으로 다시 말씀을 요약해서 말씀드리면요. ในบทสรุปในวันนี้นะครับ 이삭이 야곱에게 축복했다고 했어요. อิสอักได้ทำการอวยพรแก่ยาโคบครับ 이삭이 야곱에게 축복한 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาในการอวยพรนั้นคืออะไร 재물에 대한 축복이에요. คือเรื่องของทรัพย์สินครับ 영육간의 리더가 되게 하기 위한 และ 축복이에요. ความเป็นผู้นำทั้งเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ 그 다음에 후대를 위한 축복이었어요. แล้วก็เป็นพระพรต่อรุ่นหลังครับ 실제적으로 이 축복하는 그 내용은 다 แล้ว 성취되었습니다. เรื่องราวที่ได้รับพระพรนี้ก็สำเร็จตามนั้นจริงๆครับ 근데 이 복은요, แต่พระพรนี้นะครับ 아브라함 때부터 그 가문을 통해서 하나님이 미리 약속하신 거예요. คือพระพรที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ตั้งแต่อับราฮัมว่าจะทำให้สำเร็จโดยผ่านสายตระกูลของเขา 그러나 야곱이 실수처럼 비춰지는 그 축복이 하나님은 그 속에 하나님의 계획을 가지시고 완벽하게 복을 주신 거예요. และพระพรที่ยาโคบได้รับเหมือนกับความผิดพลาดนี้ พระเจ้าทรงเปลี่ยนให้เป็นการก่อผลดีและกลายเป็นพรในท้ายที่สุด 여러분 항상 근데 복이 있으면요 반대로 저주가 있는 ทุก 거예요. ท่านครับถ้ามีพรนะครับมันจะมีสิ่งที่อยู่ตรงข้ามที่เรียกว่าคำสาปแช่ง 야곱이 복을 받았다면 에서는 반대로 저주를 받은 거지요. งั้นยาโคบได้รับพรตรงกันข้ามครับเอซาวได้รับคำสาปแช่ง 땅에서 멀어지는 그 저주를 받은 거예요. เขาได้รับคำสาปแช่งที่ให้ห่างไกลจากพรแห่งแผ่นดิน 그러니까 땅의 복과 멀어지는 저주죠. คือคำสาปแช่งที่ให้ห่างไกลจากพรแห่งแผ่นดินครับ 결국 하나님이 처음부터 약속하신 대로 순종했으면 되는데 그렇게 안 하려고 했지만 결과적으로는 동생인 야곱을 섬기는 자로 살아간 거예요. แล้วท้ายที่สุดครับชีวิตของเขากลายเป็นชีวิตที่พี่รับใช้น้องของตน 그래서 이삭이 여기서 이제 불신의 얘기가 나오는데요. แล้วในนี้ก็จะมีเรื่องราวของความไม่เชื่อของอิสอักนะครับ 이삭의 믿음이 떨어진 거지요. คือความเชื่อของอิสอักนั้นลดน้อยลงครับ 결국은 이삭의 믿음은 떨어졌지만 하나님은 결국 리브가가 태중에서부터 있었던 하나님이 계획했던 일은 하나님이 성취하신 거지요. แต่แน่นอนครับว่าถึงแม้ว่าความเชื่อของอิสอักนั้นจะลดน้อยลง แต่พระวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสไว้แก่เลวีคานั้นสำเร็จตามที่พระองค์ทรงตั้งไว้ 그러면서 우리가 야곱의 죄를 다시 한번 확인해야 되는데요. งั้นเราก็ต้องกลับมาดูที่บาปของยาโคบอีกครั้งหนึ่งครับ 야곱이 지은 죄는 거짓의 죄예요. บาปที่ยาโคบได้ทำนั้นคือบาปแห่งการโกหกครับ 거짓에 대한 죄 중에 어떤 죄냐? แล้วบาปแห่งการโกหกนี้เป็นบาปแบบไหน 아버지 야곱과의 사이에서 자기의 존재, 곧 아버지와의 관계는 곧 하나님과의 관계로도 연결이 되는 거지요. คือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อของเขา หรือถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งคือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้า 자기 존재를 부인한 거예요. เขาปฏิเสธตัวตนของตัวเองครับ 자기는 분명히 야곱인데 아버지 앞에서 자기는 에서라고 계속 거짓말을 한 거죠. เขาเนี่ยเป็นยาโคบแต่ต่อหน้าบิดาของเขาเขากลับพูดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเอสาว 자기 신분은 แล้วตัวตนของเขาล่ะครับ 분명히 하나님이 약속하신 대로 이 장자의 명분을 가지고 장자의 복을 누릴 자인데 แล้วสถานภาพของเขาคือผู้ที่จะได้รับสิทธิ์หัวปีและได้รับพระพรนั้น 그 신분을 이미 주신 신분인데 그 신분을 얻기 위해서 그 신분을 왜곡한 거예요. แต่สถานภาพนั้นได้รับมาแล้ว แต่ทำการบิดเบือนเพื่อที่จะได้รับพรนั้นต่อ 결국은 하나님과의 관계
아버지와의 관계까지 포기한 상태까지의 거짓말을 한 ห 거예요. มายความว่าเขาโกหกจนถึงกระทั่งยอมละทิ้งความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อของเขาและเขากับพระเจ้าครับ 근데 여기서 우리가 이해해야 될 것은 แต่ 뭐냐면 ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจในเรื่องนี้ครับ 사실은 ความเป็นจริง 우리도 때로는 สำหรับเราแล้ว 우리의 정체성을 놓칠 경우가 많이 ใน 있잖아요. บางครั้งเราก็สูญเสียตัวตนของเราถูกไหมครับ 하나님 앞에서, 부모님 앞에서, ต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าพ่อแม่เรา 어른들 앞에서. ต่อหน้าผู้ใหญ่ 그럼에도 불구하고 แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น 죄인된 야곱이 이삭 앞에 나와서 축복을 구하고 은총을 구한 것처럼 เหมือนกับที่ยาโคบที่เป็นคนบาปไปยืนต่อหน้าอิสอัคและขอการความเมตตาและพระคุณ 저와 여러분들이 때로는 실수하고 죄를 지어도 하나님께로부터 부모로부터 멀리 가는 게 아니라 더 가까이 와야 되는 ใน 거예요. เวลานั้นที่เราผิดพลาดและเราทำบาปอย่าออกห่างจากพระเจ้าครับให้เราเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น 그래서 우리가 이삭 가정을 통해서 얻어야 되는 그 교훈이 뭐냐? เพราะฉะนั้นบทเรียนที่เราต้องได้รับการเรียนรู้จากครอบครัวของอิสอัคคืออะไร 여러분 이삭이 어떤 사람입니까? ทุกท่านครับอิสอัคคือคนแบบไหนครับ 어린 나이에 ในตอนที่เขายังเด็ก 부모의 말씀에 순종하고 하나님 앞에 죽기까지 순종한 사람입니다. เขาเป็นคนที่เชื่อฟังคำพูดของพ่อของเขาและเขาเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงยอมตาย 그런 이삭이 อิสอัคที่เป็นแบบนั้น 오늘 창세기 27장을 보면요. พอเราดูในบทที่ 27 ในวันนี้ครับ 정말 저럴 수 있을까? มันเห็นถึงขนาดที่ว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอ 문제는 저럴 수 있다는 거예요. แต่ปัญหาคือมันเป็นแบบนั้นได้ครับ 저럴 수 있기 때문에 우리에게 소망이 있는 และ 거예요. เพราะอิสอัคเป็นแบบนั้นได้เราจึงมีความหวังครับ 만약에 이삭이 저럴 수가 없고 계속해서 어렸을 때 그 믿음으로 계속 갔다면 우리는 그 이삭을 쫓아가려면 얼마나 힘듭니까? ลองคิดดูครับว่าถ้าอิสอัคไม่เป็นแบบนั้น แล้วใช้ชีวิตในความเชื่อจนถึงบั้นปลายชีวิตของเขา เราจะไปมีความหวังอะไรครับ 마찬가지로 리브가도 마찬가지예요. เช่นกันครับเลเบคาก็ด้วย 얼마나 지혜로웠던 여자예요. เป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญามากแค่ไหนครับ 모든 산자의 어미의 축복을 받을 정도로 지혜로운 เป็นผู้ 자였는데 ที่ได้รับพรที่เป็นมารดาของบรรดาประชาชาติ 그 리브가가 항상 แล้ว 지혜로웠다면 ถ้าเลเบคาคนนี้มีสติปัญญาเสมอ 우리는 아마 우리의 믿음을 포기할 수도 있을 거예요. เราอาจจะยอมแพ้กับความเชื่อก็ได้ครับ 나중에 일어날 일이지만 야곱이 이스라엘로 바뀌었어요. แล้วอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่ยาโคบถูกเปลี่ยนเป็นอิสราเอล 끝까지 온전히 바뀌었다면 ถ้าถูกเปลี่ยนอย่างสมบูรณ์จนถึงท้ายที่สุดในชีวิต 우리는 조금 우리 자신을 보면서 실망할 수도 있었을 เรา 거예요. อาจจะผิดหวังกับตัวเราเองก็ได้ครับ 그러나 그들 또한 แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น 우리처럼 พวกเขาเหล่านี้ครับ 엄청난 은혜를 경험하고서도 또 실수도 했고 증명하고 죄도 지었다는 거예요. เขาถึงแม้ว่าเขาจะได้รับพระคุณที่ยิ่งใหญ่ก็ตาม เขาก็ผิดพลาดและเขาก็ทำบาปครับ 그래서 우리가 깨달아야 될 것이 เพราะ 뭐냐면요. ฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องตระหนักคืออะไร 어제의 믿음, 어제의 은혜로 오늘을 완전히 살아갈 수 없다는 거예요. เราไม่สามารถใช้ชีวิตในวันนี้ด้วยความเชื่อและพระคุณของเมื่อวาน 어제의 은혜, 어제의 그 믿음은 쌓아놓고 ความเชื่อของเมื่อวาน พระคุณของเมื่อวานขอให้เราสะสมไว้ 우리는 오늘 또 새로운 은혜, 새로운 믿음, 날마다의 새로운 은혜와 믿음을 구하는 แต่ 거죠. ในทุกๆวันของเรานั้นเราจึงต้องขอความเชื่อและพระคุณของพระเจ้าครับ 그럴 때 우리가요 그게 쌓이고 쌓여서 어느 날 ในตอนนั้นแหละครับที่สิ่งเหล่านี้จะสะสมไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน 변화된 나, 변화된 저 사람을 볼 수 있는 และ 거죠. วันหนึ่งเราจะมองเห็นถึงตัวเราที่เปลี่ยนไปตัวเขาที่เปลี่ยนไปครับ 그래서 우리는 언약 안의 삶이 돼야 되는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นชีวิตเราจึงต้องเป็นชีวิตในพันธสัญญาครับ 언약 안의 삶은 어떤 삶이냐? ชีวิตในพันธสัญญานั้นเป็นชีวิตแบบไหน 날마다 우리의 연약함을 채우는 거예요. คือชีวิตที่เติมเต็มความอ่อนแอของเราในทุกๆวันครับ 영원을 사모하는 마음으로 영원을 꿈꾸는 거예요. แล้วดำเนินชีวิตที่รักในนิรันดร์การและฝันถึงนิรันดร์การครับ 그래서 우리가 올바른 복을 받아야 우리가 다른 사람을 축복해 줄 수 있지 เพราะฉะ 않습니까? นั้นเราต้องได้รับพรที่ถูกต้องเราถึงจะอวยพรคนอื่นได้ถูกต้องไหมครับ 육신을 뛰어넘어서 ก้าวข้ามเนื้อหนังของเรา 영적인 삶을 사는 거지요. ให้ใช้ชีวิตที่เป็นฝ่ายวิญญาณ 비록 이삭이 육신이 시력이 좀 떨어졌어도 영적인 그 영안이 있었으면 괜찮았을 텐데 ถึงแม้ว่าตาของเนื้อหนังของอิสอัคนั้นจะผ้ามัวนะครับแต่ถ้าเขามีสายตาฝ่ายวิญญาณก็คงจะไม่เป็นไร 육신의 시력이 떨어지니까 영적인 영안까지도 떨어진 거예요. แต่พอตาเนื้อหนังของเขามัวตาฝ่ายวิญญาณของเขาก็มัวตาม 그래서 저와 여러분들은 비록 점점 갈수록 육신의 시력은 좀 떨어질 수 있을지 เพ 모르지만 ราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วอนาคตเราอาจจะตาไม่ดีครับ 우리의 영안은 계속 유지를 해야 됩니다. แต่ขอให้เรารักษาตาฝ่ายวิญญาณของเราไว้ 그래서 우리가요 그러기 위해서 우리는 가족 공동체가 중요해요. และเพื่อสิ่งนี้ครับชุมชนครอบครัวสำคัญมากครับ
내가 중요하고 우리 가족이 중요해. เราสำคัญตัวเราสำคัญและครอบครัวของเราสำคัญ 근데 그걸 진짜 지킬 수 있는 방법이 แล้ว 뭐냐? วิธีการที่เราจะรักษาสิ่งนี้ได้คืออะไร 가족 공동체를 넘어서 교회 공동체가 คือ 되는 거예요. ก้าวข้ามชุมชนของครอบครัวเป็นชุมชนของคริสตจักรครับ 그때요 하나님이 우리에게 뭘 맡기느냐? 우리에게 사명을 주시는 แล้วในตอน 거예요. นั้นครับพระเจ้าจะทรงมอบฝากอะไรและให้แก่อะไรแก่เราพระเจ้าจะทรงให้หน้าที่แก่เราครับ 저와 여러분들의 마음속에 사명이 있다면 ถ้าในใจของเรานั้นมีหน้าที่ 하나님이 우리를 믿어주시는 거고 하나님이 우리를 사랑하신다는 เป็น 증거예요. หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงเชื่อใจเราและพระเจ้าทรงรักเราครับ 우리가 하나님을 사랑하고 우리가 하나님을 믿기 전에 ก่อนที่เราจะรักพระเจ้าก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้า 하나님이 우리를 사랑하고 우리를 믿는 증거가 뭐냐? 우리에게 사명을 허락하시는 ห 거예요. ลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักเราและพระเจ้าทรงเชื่อใจเรานั่นแหละคือการที่พระเจ้ามอบหน้าที่ให้แก่เรา 그래서 날마다의 우리의 삶은 เพราะฉะนั้นชีวิตในแต่ละวันของเราครับ 하나님을 사랑하고 하나님을 믿는 거예요. คือชีวิตที่รักพระเจ้าและเชื่อพระเจ้าครับ 그때 하나님이 하나님의 일을 우리에게 맡기시는 그 사명 ในตอนนั้นแหละครับหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบฝากไว้แก่เรานั้น 그게 복 중에 가장 큰 복이고 영원한 นั่น 복이요. แหละครับคือพรที่เหนือพรและเป็นพรที่เป็นนิรันดร์ครับ 그 복이 우리 후대까지도 이어져야 되는 และ 복이라니까요. พรนั้นคือพรที่จะต้องเชื่อมต่อไปสู่รุ่นหลังของเรา 그래서 왜 제목이 하나님의 복 이삭의 축복이냐? เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ทำไมจึงเป็นพรของพระเจ้าและพระพรของอิสอัค 우리가 먼저 하나님으로부터 복을 받고 เรารับพรที่มาจากพระเจ้าก่อน 그리고 우리가 다른 사람을 축복해 줄 수 있다. และเราสามารถอวยพรแก่คนอื่นได้ 그때 그리스도의 이야기가 나의 이야기가 되는 ต 거예요. อนนั้นแหละครับคือตอนที่เรื่องราวของพระคริสต์จะกลายเป็นเรื่องราวของเรา 여러분 우리 성경에만 이렇게 하나님에 대한 이야기가 ทุก 많아요. ท่านครับมีแค่ในพระคัมภีร์เท่านั้นที่มีเรื่องราวของพระเจ้ามากมายบันทึกอยู่ 다른 종교의 이야기들은요 한 번 읽으면 끝나는 เรื่อง 이야기들이에요. ราวของศาสนาอื่นนะครับอ่านครั้งเดียวก็จบแล้วครับ 다른 종교에 대해서 그 이야기가 없다니까요. 다른 종교는. มันไม่มีเรื่องราวครับทุกท่านศาสนาอื่น 근데 성경은 많은 이야기들이 있잖아요. แต่ว่าในพระคัมภีร์มีเรื่องราวมากมายอยู่ในนั้น 지난주에 들은 이야기지만 오늘 이번 주 들어도 또 새로운 เพ 이야기잖아요. ราะว่าเรื่องราวที่เราฟังสัปดาห์ที่แล้วกับเรื่องราวที่เราฟังในสัปดาห์นี้มันก็เป็นเรื่องใหม่อีกแล้ว 여러분 만약에 이 이야기를 이해할 것 같으면 한 번 이해로 끝나는 거지요. ถ้าเราลองคิดดูครับว่าถ้าพระคัมภีร์เราสามารถเข้าใจได้เราฟังครั้งเดียวก็จบแล้วครับ 이해하는 게 아니라 믿는 แต่ 겁니다. ไม่ใช่เข้าใจแต่เราเชื่อครับ 그렇기 때문에 이 이야기는 매일 들어도 เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้จึงเป็นเรื่องราวที่ถึงแม้ว่าเราจะฟังในทุกๆวัน 늘 새롭게 믿어지는 มัน 거예요. จึงเชื่อได้ใหม่ทุกๆวันครับ 그래서 그 그리스도의 이야기가 และให้เรื่องราวของพระคริสต์ 나의 이야기가 되는 이게 กลาย 사명이라니까요. เป็นเรื่องราวของเราเนี่ยแหละครับหน้าที่ 사람들이 그 나의 이야기에 그 이야기를 통해서 하나님을 만나는 거예요. แล้วโดยผ่านเรื่องราวของเราที่เป็นแบบนั้นผู้คนอื่นจะได้รู้จักกับพระเจ้า 여러분 우리가 말이 쉬워서 그렇지 ทุกท่านครับมันดูพูดง่ายถูกไหมครับ 사람이 하나님을 만나야지 누구를 만납니까? มนุษย์ต้องพบกับพระเจ้าถูกไหมครับจะไปพบใคร 사람이 하나님을 만나야지 천국도 가는 거지요. มนุษย์ต้องพบกับพระเจ้าถึงจะไปแผ่นดินสวรรค์ 그 이 사람한테 가장 중요한 게 하나님을 만나는 งั้น 거잖아요. สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์แล้วคือการได้พบกับพระเจ้า 근데 하나님은 직접 만나 주시지 않고 แต่พระเจ้าไม่พบกับมนุษย์โดยตรงครับ 그리스도를 통해서 만나게 하셨고 พระเจ้าทรงให้พบกับพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ 그 그리스도를 아는 자를 통해서 만나게 하신 และ 거예요. ทรงให้พบโดยผ่านผู้คนที่รู้จักกับพระคริสต์ก่อน 정말 우리가 하나님을 믿고 하나님을 사랑한다면 งั้นถ้าเราพูดว่าเรารักพระเจ้าและเราเชื่อพระเจ้าจริง 그 증거는 이거 한 가지로도 충분해요. ๆ หลักฐานเรื่องนี้เรื่องเดียวก็พอแล้วครับ 우리가 하나님을 만난 거예요. คือการที่เราได้พบกับพระเจ้า 우리가 하나님을 사랑하게 되고 우리가 하나님을 믿게 된 거예요. การที่เราได้รักพระเจ้า การที่เราได้เชื่อในพระเจ้า 그걸 진짜로 바라보면 세상에 하나님을 만나지 못하고 믿지 못하는 사람들 얼마나 불쌍한 겁니다. งั้นถ้าเราอยู่ในความจริงนี้จริง ๆ เรามองเห็นผู้คนในโลกใบนี้แล้วเราสงสารเขาแค่ไหนครับ 여러분 우리가요. ทุกท่านครับสำหรับเราแล้ว 여러분들 사랑이라는 거 알잖아요. เรารู้จักความรักถูกไหมครับ 삶이라는 거 알잖아요. เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าชีวิตถูกไหม 우리가 그 단어의 뜻을 모릅니까? เราไม่รู้ความหมายแล้วครับของคำ 알아요. เรารู้ครับ 우리가 어느 멋있는 산에 가면 ถ้าเราไปบนภูเขาที่สวย 그 산이 멋있는 거 우리가 알아요. ๆเรารู้ครับว่าภูเขานี้สวย 근데 우리가 아는데 어느 정도 압니까? แต่เรารู้แค่ไหนแล้วครับ 경험을 해봐야 진짜 아는 เราต้องมี 거예요. ประสบการณ์เราถึงจะรู้จริง 사랑 알지만 ๆ ความรักเรารู้ครับ 그 사랑 때문에 막 마음이 뛰기도 하고 막 기다려지기도 하고 그래야 그게 진짜 사랑을 아는 แต่ 거지요. การที่เรารู้จักความรักจริง ๆ คือเพราะความรักนั้นเราตื่นเต้นเรารอคอย นั่นแหละคือการที่เรามีความรักจริง 그게 진짜
사랑을 하는 거지요. นั่นแหละคือการที่เรามีความรักจริง 우리 이 땅에서의 삶도 ๆ ชี 마찬가지예요. วิตบนแผ่นดินโลกนี้ก็เช่นเดียวกันครับ 진짜의 삶은 어떤 거고 ชีวิตจริง ๆ เป็นแบบไหน 하나님이 기뻐하시는 삶은 어떤 삶이냐? ชีวิตที่พระเจ้าทรงยินดีเป็นชีวิตแบบไหน 하나님이 우리에게 허락하신 그 사명 안으로 들어가는 그것이 การที่เราเข้าไปอยู่ในหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรานั่นแหละ 하나님이 가장 기뻐하시는 거고 คือสิ่งที่พระเจ้าทรงยินดีที่สุด 하나님이 기뻐하시는 그것이 바로และ 진짜 삶인 거예요. และสิ่งที่พระเจ้าทรงยินดีจริง ๆ นั่นแหละคือชีวิตของเราครับ 저와 여러분들은 하나님의 복과 사람이 전하는 그 축복을 구별하셔서 เพราะฉะนั้นขอให้เราแยกแยะระหว่างพรของพระเจ้าและพระพรของมนุษย์ 한 주간 또는 평생 하나님의 복을 และ 받으시다가 ตลอดทั้ง1 สัปดาห์และตลอดทั้งชีวิตของเราขอให้เรารับพรที่มาจากพระเจ้าครับ 그 받은 복을 가지고 다른 사람께 증거하는 축복하는 자의 삶을 사시기를 예수 그리스도 이름으로 และขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะใช้ที่เราจะได้รับพรของพระเจ้า และดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่อวยพรผู้อื่น 하나님 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระเจ้า 우리에게 복 주시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมอบพรแก่เรา 이제 이 받은 복을 전하는 자의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่อวยพรผู้อื่น 이삭처럼 축복하는 자의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้เป็นชีวิตเหมือนอย่างอิสอัคที่ทำการอวยพรแก่ผู้อื่น 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.